สวัสดีครับวันนี้ผมนายรัตภัทรยุวสุดครับเศษ5เลขที่16จะมาเอ่อนำเสนอคลิปเกี่ยวกับการศึกษาหลักการทำงานของลำโพงครับโดยเป็นเพลง Super Mario ครับก็หน้าตาของเพลงก็จะประมาณนี้ครับโดยวิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาการทำงานของลำโพงครับครับขอบคุณที่รับชมครับ